ตายซะฮะติดอาวุธดูเหมือนเราจะถูกล็อกเป้าโดยเป้าหมายของเราให้เฉวียนเดินขึ้นมาจากทางเดินแล้วเจอทีมหนึ่งบนสันเขาทางตะวันตกของเขตไลคุนหุบเขาเฮยสยงกำลังลดระดับลงและเข้าใกล้เป้าหมายต้องเป็นพวกมันแน่1911-701รับทราบเฝ้าระวังไว้ขบวนของเราจะถึงทันที1911ทราบทุกกลุ่มระวังเตรียมปะทะเคลื่อนที่เร็วถ้าใครเดินไม่ไหวให้ใช้สกัดนำทีม2โอบทางขวาทราบงูหางกระดิ่งอยู่นี่นำทีม3โอบทางซ้ายทราบทีม1ตามฉันมาแล้วกระจายกำลังเร็ว701เห็นไหม2 คนตรงตีนเขาที่ 12 นาฬิกาผู้ก่อการร้ายน่าจะหนีไปทางนี้ผมเจอผู้ก่อการร้ายตรงนี้แมกกาซีนที่ทิ้งไว้น่าจะลงไปก้นเหวแล้วทราบระวังตัวด้วย
สี่ยววังทำแผนให้เขาก่อนทีมแพทย์1012พบคนเจ็บหนักในพื้นที่ขอกำลังเสริมด่วนคุณดูแลเขาตรงนี้คนอื่นตามฉันมาพี่น้องครับพี่น้องครับ รายงานนี่สกัดถ้าเจอคนเจ็บส่งคนมาช่วยด่วนพี่น้องครับพวกคุณยังถูกจับอยู่อีกกี่คน4เสือภูเขาอยู่ในมือสกัดผู้ก่อการร้ายมีตัวประกัน4 คน701ฉันคือเสือภูเขาผู้ก่อการร้ายยังมีตัวประกันอีก4 คนขยายพื้นที่ค้นหาทั้งภาคพื้นและอากาศให้ทุกคนระวังเดินหน้าต่อขยายวงค้นหาทราบ2 คนรอความช่วยเหลืออยู่ที่นี่ที่เหลือตามฉันมาเร็วเข้าล็อกพวกมันไว้ในบ้านแล้วไปที่ก้นหุบเขาเฮยสยง701เจอร่องหินริมน้ำมีความเคลื่อนไหวไหมไม่พบความเคลื่อนไหวเช็คอีกรอบเปิดเรดาร์ตรวจจับความร้อนค้นหาให้ละเอียดดูให้ดีมันคือพี่น้องฮึดหน่อยเยี่ยมกล้องส่องทางไกลรายงานนี่สกัดเจอผู้ก่อการร้ายแล้ว7 คนอยู่นอกบ้านอีกคนเฝ้าตัวประกันข้างในรับทราบ701งั้นผมจะกลับไปศูนย์บัญชาการทางอากาศแล้วขึ้นบินเพื่อสั่งการสกัดไส้ไวเดอร์นายพาลูกน้องเฝ้าระวังรอบนอกต่อไปมีสถานการณ์รีบรายงานฉันรับทราบสไนเปอร์รุ่นพี่ผมหมาป่าเท่าเราถูกกองทัพปลดแอกล็อกเป้าแล้วพี่น้องเราตายไปเยอะมากทำไมต้องรอจนมืดบ้าเอ้ยตำแหน่ง1พร้อมตำแหน่ง2รับทราบ
เป็นไงบ้าง ล็อกเป้าแล้ว วิทยุ รายงาน นี่สกัด เลเซอร์ ล็อกเป้า 701 แล้ว ต้องมั่นใจว่าชาวบ้านปลอดภัย ห้ามบุกโจมตี 701 รับทราบ ไหลวน ต้องรับรองความปลอดภัยชาวบ้าน ห้ามบุกโจมตี รู้ใช่ไหมต้องทำยังไง 701 แผนโจมตีมีดังนี้ ขั้นแรก ให้สไนเปอร์พยายามจัดการ ผู้ก่อการร้ายในบ้าน ขั้นที่ 2 ให้ทีมสร้างเวทหัวใช้เลเซอร์ชี้เป้า จุดอ่อนนอกบ้าน ขั้นที่ 3 เล็งเป้าบนกำแพง ขั้นที่ 4 สร้างเวทหัวใช้ระเบิดและระเบิดควันอำพราง แล้วบุกโจมตีปิดฉาก กรู้นะ ว่าทำอะไรอยู่ ประจำจุดไหน คอยดูฉันไว้ ถึงเวลาแล้ว ยิง รับทราบ รับทราบ เป้าหมายที่แต่ละทีมเลือก ไม่เหลือสักคน ห้ามขยับ ห้ามขยับ ลุกขึ้น พาตัวไป เอามือไพ่หลัง ดีมาก ยกมือขึ้น พาตัวไป รายงานผู้พัน ภารกิจเสร็จสิ้น นี่หมาป่าเท่า พาตัวไป รายงานศูนย์บัญชาการ ภารกิจ ฉันคือเสือดาวภูเขา เสร็จสิ้น ช่วยตัวประกันได้แล้ว พร้อมถอนกำลัง สำเร็จแล้ว เยี่ยม สำเร็จแล้ว ยินดีด้วย เยี่ยมมาก สำเร็จแล้ว สาวๆ เราจะกลับกันแล้ว
จวินหางเหวยยอมรับงานวี่วี่เฉิงหลังเจอหยวนเจียนสิงเจียงไห่และคนอื่นก็แจ้งแผนสำรองกับศูนย์บัญชาการกองทัพและปรับแนวคิดยุทธวิธีให้ตรงกันศูนย์มอบอำนาจแผนสำรองให้กองทัพที่1ชัยชนะในศึกนี้พลิกสถานการณ์เป็นรองของกองทัพสีได้ในคราวเดียวดื่มน้ำหน่อยเครื่องบินอยู่นี่กัปตันดูนั่นสิเจ้าชายเห็นแล้วใช่ไหมว่าสถานการณ์ซับซ้อนอาจลงจอดยากกัปตันลองลดระดับลงไปหน่อยเถอะตกลงเจ้าชายสถานการณ์ที่ศูนย์เป็นไงรายงานศูนย์บัญชาการเจอคนเจ็บและเพื่อนร่วมทาง2 คนแล้วแต่ข้างล่างสถานการณ์ซับซ้อนกว่าก้นหุบเขามีแต่หินไม่มีที่ลงจอดมีทั้งหมดหลายคนในหุบเขาเราเห็นแค่3 คนอีกคนมี2 คนดูเหมือนเพื่อนร่วมทางมากับคนเจ็บเมนาตัวขึ้นบนยอดเขาแล้วกับตันฝนจะตกแล้วถ้ามองไม่เห็นเขา2 ฝั่งชัดเจนฮะจะแกว่งจนทรงตัวไม่อยู่แล้วชนภูเขาอันตรายมากกับตันหยางอ้อมไปข้างหลังแล้วลองใหม่เอาแค่คนเจ็บคนเดียวไหมระวังความปลอดภัยด้วยมีอะไร
ผิดปกติไหมไหวไหมดูแลเขาด้วยกัปตันเจียงเราอยู่นี่แล้วคุณขึ้นไปรอที่ก้นขู่เป็นไรไหม2 คนยังเดินไหวโอเคผมจะแบกเขาไปที่แท่นโอเคไปกันพี่ชายอดทนหน่อยใกล้ถึงแล้วกัปตันเจียงเราประจำที่แล้วลดระดับลงได้หย่อนรอกลงมาว่าให้ตรงตำแหน่งเกาะตรงนี้ไว้ขึ้นไปช้าๆไม่ต้องกลัวพี่ชายทนหน่อยนะกัปตันเจียงขึ้นไปได้จับเขาไว้กัปตันเจียงเร็วเข้าพวกคุณไปก่อนไปเลยทิ้งฉันไว้พวกนายไปก่อนเจ้าชายลงสมแล้วไปดึงรองผู้พันหยวนขึ้นมาแล้วกลับด้วยกัน
กลับมาทำไมลมแรงเกินไปเดี๋ยวจะมืดแล้วไม่มีใครไปได้ทั้งนั้นเร็วเข้าไปกันลองผู้พันขึ้นมารีบขึ้นมาแย่แล้วน้ำป่าหลากรองผู้พันรองผู้พันพี่ชายเข้ามารองผู้พันรองผู้พันหยวนเอาเขาขึ้นเปลก่อนอย่าเพิ่งสั่งเสียอย่าขยับให้เขาพักฟื้นก่อนสักพักเขาใช้กระจกเล็กนี่ส่งข้าวรองผู้พันหยวนคุณตื่นหรือยังกับตันเจียงผมเองเจอกันอีกแล้วนะใช่แล้วรอยตีนตะขาบรถถังพี่ชายทหารกำลังซ้อมรบกันอยู่รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่ามันผ่านแถวนี้มันอันตรายรถถังเพิ่งมาแล้วรถถังมาตั้งนานแล้วคุณรู้ได้ยังไงเมื่อคืนนี้ผ่านไปค่อนคืนพวกเขาไปทางไหน
ทางทิศตะวันตกทางนั้นไม่ใช่เขตภูเขาเหรอเข้าภูเข้าไปแล้วขอบคุณครับทำไมเจออะไรเข้าเหรอเจ้าแก่จอมเจ้าเล่ห์นั่นรถถังผ่านไปเมื่อคืนแล้วเข้าไปในเขตภูเขาทางทิศตะวันตกบนแผนที่เขตภูเขาคุณดูสิจากทางแยกตรงนี้มีถนนสายหนึ่งมุ่งไปทางภูเขาทิศตะวันตกจริงๆเจ้านั่นต้องเข้าเขตภูเขาไปแล้วแน่ๆเขาเข้าไปในเขตภูเขาแล้วถนนเส้นนี้อาจจะอ้อมไปหลังกองทัพเราฉันสงสัยว่าเขาจะลอบโจมตีฐานเสบียงเราถ้าเป็นงั้นก็ยุ่งแน่แมวแก่ฉันคือคนบ้าสถานการณ์เป็นไงวะหมาฉันสงสัยว่ากองทัพดีกำลังตามเรามาอย่าระแวงไปหน่อยเลยจากหลักฐานเขาอาจใช้เส้นทางภูเขาทางทิศตะวันตกแล้วอ้อมไปข้างหลังเราเพื่อรอบโจมตีแนวหลังคุณมั่นใจขนาดนั้นเชียวนี่เป็นการเดินหมากที่อันตรายมากคุณแนะนำว่าไงไม่เข้าใจสถานการณ์ให้ชัดเจนคุณจะแนะนำอะไรฉันเห็นถนนหมายเลข3มีรอยตีนตะขาบและชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนมีรถถังผ่านไปขอให้กองบัญชาการปรับแผนด่วนทางที่ดีควรยกเลิกแผนซุ่มโจมตีท่านสนาธิการเจียงไห่และคนอื่นๆเจอสถานการณ์ใหม่พบรอยตีนตะขาบบนทางหลวงหมายเลข3สงสัยว่าทหารของกูเซียเลี้ยวเข้าเขตภูเขาตะวันตกแล้วกูเซียต้องการใช้เส้นทางภูเขาทางทิศตะวันตกไร้สาระถนนแคบขนาดนั้นรถถังจะผ่านได้ยังไงผู้กองเจียงไห่ฉันคือสนาธิการบินอยู่บนฟ้าคุณจะเห็นรอยบนถนนชัดได้ยังไงฉันลงจอดข้างทางหลวงหมายเลข3ลงไปตรวจสอบบนถนนด้วยตัวเองละคุณลุงจอดเหรอใช่ฉันคาดว่ากองทัพดีอาจอ้อมจากเขาตะวันตกไปที่แนวหลังของเราคุณเห็นรถถังเหรอแต่ฉันฟังจากที่ชาวบ้านพูดและฉันว่าเขาบ้าไปแล้วจริงๆฉันคุณมันบ้าหัวหน้าครับผมขอคำสั่งตำหนิคุณฉันไม่ได้ยินคุณช่วยเงียบหน่อยแค่ฟังเข้ามาก็ตัดสินใจแบบนี้ได้นี่เป็นครั้งแรกที่นักบินมาทำงานเป็นหน่วยลาดตระเวนฉันได้ยินว่าคุณชื่อเจียงไห่พวกคุณรีบกลับมาทันทีคืนอยู่บนทางหลวงหมายเลข3ต่อไปมีแต่จะเปิดเผยเจตนาของเราพวกเราคือคนบ้าให้กลับทางเดิมตอบด้วยคนบ้ารับทราบเจียงให้คิดถูกครั้งนี้กองทัพถูกกูเสียผู้บัญชาการรถถังของกองทัพกลุ่มหลอกเข้าแล้ว10 ชั่วโมงก่อนเริ่มการซ้อมรบกูเสียจอมเจ้าเล่ห์ได้นำกองพันรถถังเข้าสู่เขตภูเขาทางทิศตะวันตกอาศัยความมืดและป่าอำพรางเคลื่อนพลเงียบเชียบไปทางแนวหลังกองทัพกองบัญชาการกองทัพไม่รู้เรื่องอะไรเลยและวางกำลังที่แม่น้ำเสียวซ่าตามแผนผู้บัญชาการจุดซุ่มโจมตีมาดื่มกันผู้การครับมีกฎห้ามดื่มเหล้าลองดูสิมีกฎอยู่นะลองดูเถิดหน้ากลัวจนตัวสั่นเลยเหรอนี่มันน้ำเปล่าไม่ใช่เหรอนี่คือน้ำแร่ที่ฉันปรุงเองให้เหมือนเหล้าแรงๆเอาไว้หลอกตัวเองเป็นไงเหมือนกุโถไหมหัวหน้าหมายความว่าไงฉันเลิกดื่มแล้วแต่ขาดไม่ได้ถ้าไม่ได้จิบน้ำแร่นี่คือฟีลลิ่งการดื่มนี่คือการบรรลุธรรมห่างจากปากทางเขาเท่าไหร่รายงานอีก35 กิโลเมตรมีหน้าละ2 วันก่อนคุณถึงให้กองพันทหารช่างพร้อมเป็นทีมก่อสร้างชาวบ้านเข้ามาทำถนนในเขาก็เพื่ออ้อมไปหลังกองทัพแล้วโจมตีทีเผลอสั่งทหารให้เคลื่อนพอออกจากหุบเขาได้
ทุกเมื่อรองผู้พันถูกยัดเยียดขวดน้ำแร่ใส่มือ แล้วเดิน ออกไปผู้การสนามรบอยู่ที่แม่น้ำเสียวซาไม่ใช่เหรอพวกมันจะโผล่มาที่นี่ได้ไงเหมือนปฏิบัติการลับเลย เห็นไหมนั่นมันการทำลายร่องรอยชัดๆรองพบพันเราควรลงโทษเขาไหมพบสั่งห้ามดูดายให้แค่ก่อกวนสถานการณ์เพื่อดูท่าทีพวกเขามาคุยเรื่องเจตนาดีกว่าฉันเข้าใจเศษฉันว่ารายงานของเจียงให้น่าจะเตือนสติเราได้นายรายงานสถานการณ์ได้แต่หน้าที่ตัดสินใจเป็นของผมนายเห็นด้วยกับการตัดสินใจเขาไหมฉันเพิ่งรู้เรื่องรายงานที่ส่งถึงเศษฉันเพิ่งได้รับรายงานจากหน่วยลาดตระเวนอิเล็กทรอนิกส์กองพันรถทางทัพดีกำลังมุ่งหน้าสู่แนวหน้าเราทางถนนสาย3โดนส่งภาพเรียลไทม์มาแจ้งศูนย์บัญชาการเซียวซาเหอว่าพร้อมรบหบจั่วเห็นหรือยังว่าฮะ4 ลำบินอ้อมเป็นวงใหญ่ขนาดนั้นไม่เจอรถถังแม้แต่คันเดียวเลยต้องลงมาถามชาวบ้านโดนส่งวิดีโอกลับมาแล้วเจียงไห่สมองน้ำท่วมหรือไงอาจารย์ที่ศูนย์บัญชาการพูดก็มีเหตุผลไร้สาระอะไรดูสิถนนในเขตภูเขาทางตะวันตกแคบจะตายเครื่องจักรกลหนักผ่านไม่ได้เลยต่อให้ทัพดีจะลอบโจมตีเราก็ไม่เลือกทางนี้หรอกพวกเขาบินข้ามมาได้แล้วทำไมต้องสงสัยว่ากู้เสียจะลอบโจมตีด้วยสิ่งเดียวที่เชื่อในสนามรบคือห้ามทิ้งความระแวงศัตรูเด็ดขาดฉันไม่อยากมาเสียเที่ยวกลับตามคำสั่งก็ไม่ถือว่าเสียเที่ยวใช่ไหมงั้นบอกฉันทีว่ารถถังทัพดีผ่านแยกถนนสาย3ตอนดึกแล้วจู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยการกระทำนี้หมายความว่าไงจะบอกให้นะว่ามีจุดประสงค์แอบแฝงอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการลับทุกอย่างฉันไม่อยากทิ้งการตัดสินใจของตัวเองจำเป็นต้องลาดตระเวนและติดตามต่อฉันจะบินอาจารย์ทำตามคำสั่งแล้วกลับเถอะปล่อยมืออาจารย์อย่าขัดคำสั่งอีกเลยฉันเป็นกัปตันฉันรับผิดชอบเองปล่อยมือ01ฉันสั่งนายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปล่อยมือสิ02 03 04ตามเรามาอาจารย์ทำไมต้องทะเลาะกับหัวหน้าตลอดเลยนี่มันก็แค่การซ้อมรบไม่ใช่หรอหุบปากการซ้อมรบก็เพื่อการรบจริงในสงครามอะไรก็เกิดขึ้นได้นายดูสิไม่มีถนนและสะพานล้วนถูกเสริมความแข็งแกร่งต้นไม้ปกคลุมไปด้วยฝุ่นนี่คือร่องรอยรถถังวิ่งผ่านสั่งให้ขบวนบินชะลอความเร็วเราบินข้ามสันเขาแล้วบินเลียบอีกฝั่งของภูเขานี้เราไม่เคยไปมาก่อนถ้าบินออกนอกเส้นทางจะยิ่งจับทิศทางยากถ้าบินตามถนนต่อไปเรามีโอกาสเจอรถถังขับดีสูงระวังมีหุบเขาขนานกันอยู่ตรงนี้ถ้าเราบินเลียบตรงนี้เราอาจจะพรางตัวได้ดีกว่า02 03 04ระวังคุมความเร็วและรักษาระยะห่างหน้าหลังตาม01ข้ามสันเขาเลียบสันเขาขวาไปซุ่มโจมตีข้าศึก
ตอนนี้กองพัน3อยู่ที่ไหนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะผ่าน3แยกแล้วแหละน่าจะอีกสักพักเราคงถึงแถวหมู่บ้านเสี่ยวซาเหอใน1 ชั่วโมงทันทีที่แฮกเกอร์ฝ่าย A เข้ามาเมื่อวานซืนฉันก็รู้ว่าพวกเขาพยายามสืบเรื่องเราในเมื่อมายืนถึงที่จะไม่ต้อนรับหน่อยหรอกพวกเขาจะออกจากหุบเขาเร็วๆนี้ภารกิจโจมตีลวงของกองพัน3ยังเป็นไปตามแผนเดิมตามแผนเหรอบอกผมพัน3อย่าลังเลเด็ดขาดแสดงละครตบตาให้ฉันดูเพื่อล่อกองกำลังหลักทัพ A ถึงภารกิจจะสำเร็จเราต้องเชื่อมั่นว่าต้องแลกด้วยการสละชีพกองพัน3ถึงจะทำให้การโจมตีระยะไกลของเราสำเร็จและปูทางสู่ชัยชนะครั้งสุดท้ายของทัพดีการทำลายคลังเชื้อเพลิงก็เท่ากับตัดเส้นเลือดใหญ่ของทัพ A เหตุผลที่พบอนุมัติความเห็นฉันก็เพราะจุดนี้แหละอาจารย์ดูสิว่าจะไปไหนมันชัดเจนรถทุกคันในกองพันทราบกองพัน1รายงานตำแหน่งกองพัน1กองร้อย1เข้าสู่ตำแหน่งโจมตีกองร้อย2กำลังตามมาสมทบแจ้งหน่วยรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ให้รบกวนสัญญาณทุกคลื่นความถี่หน่วยป้องกันภัยทางอากาศเปิดเรดาร์รับทราบหน่วยรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทำการรบกวนสัญญาณทุกคลื่นความถี่หน่วยป้องกันภัยทางอากาศเปิดเรดาร์รับคำสั่งขบวนรบเตรียมโจมตี01 02ลอยตัวขึ้นยิงขีปนาวุธใส่รถถังที่เข้าแนวโจมตีก่อน03 04เข้าทางทิศใต้ของหุบเขายิงโจรรบกวนใส่รถถังบนถนนในหุบเขาเดี๋ยวก่อนอาจารย์นี่มันนอกเหนือแผนการซ้อมรบนะเราขอคำสั่งจากผู้การก่อนดีกว่าเกรงว่าจะสายไปแล้วรถถังทัพดีรวมพลในที่โล่งแล้วซึ่งเป็นจังหวะดีในการโจมตีทางอากาศของเราถ้าปล่อยให้พวกเขาเริ่มโจมตีเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบฟังฉันนะเมื่อกี้พบกองของเราตื่นตัวมากไม่พอใจสุดๆตอนนี้เราเปลี่ยนเส้นทางกลับและบินอ้อมแล้วหัวหน้าฝูงบินไม่รู้เลยว่าถ้าเขาเปิดฉากโจมตีโดยไม่ขอคำสั่งความผิดพลาดนี้จะยิ่งบานปลายทำไมนายถึงเอาแต่ตัวที่จะขอคำสั่งนักเนอะรบไปขอคำสั่งไปไม่ได้หรือไงอาจารย์ตอนนี้อาจารย์กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งนะจะทำผิดซ้ำซากไม่ได้ยังไงนี่ก็แค่การซ้อมรบไม่ใช่สงครามจริงไม่มีความจำเป็นต้องเสียอาจารย์ควรรายงานผมกรมเดี๋ยวนี้แล้วผมกรมก็จะทำเหมือนกันถ้าตัดสินใจไม่ได้ท่านก็จะถามเศษวิธีเศษก็จะไปถามผมท็อปอีกกว่าจะรู้เรื่องตลาดวายพอดีฉันเป็นนักบินผู้ช่วยของอาจารย์ฉันควรเชื่อฟังคำสั่งอาจารย์แต่ว่าการเปิดฉากโจมตีไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะถ้าเรารายงานไปก่อนว่าเราถูกตรวจจับแล้วสถานการณ์จริงถูกรายงานไปที่กองบัญชาการแล้วมันจะเป็นผลดีต่อการปรับแผนของกองบัญชาการอาจารย์แค่เรารายงานสถานการณ์จริงฉันว่ากองบัญชาการไม่คัดค้านหรอกโอเคที่รายงานก็รายงานโอเคแมวเท่าฉันคือแมวเท่าบ้าคลั่งมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนพบกองแจ้งว่าทีมป้องกันภัยทางอากาศรายงานว่าเรดาร์พบพันฟ้าบนน่านฟ้าเหนือชั้นเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นสั่งให้กองพัน2คุ้มกันภัยทางอากาศและเตรียมขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเข้าโหมดต่อสู้รับทราบพวกนั้นเป็นพวกแมวจมูกไว้ใช้ได้เลยสั่งทุกกองพันและกองร้อยให้โจมตีทันทีและเข้าสู่ระยะหวังผลยิงทันทีรับทราบทุกกองพันและกองร้อยถ้ากองพันและกองร้อยพบเป้าหมายให้ยิงทันทียังไม่ได้อีกช่างมันเถอะนี่เป็นการรบกวนเต็มคลื่นความถี่ของกองทัพดีถ้าเราไม่โจมตีเครื่องบินขับไล่จะล่าช้าที่ฐานหลังของฉันให้คนอื่นรับเคราะห์แทนมันไม่ดีเราถูกเรดาร์ล็อกเป้าแล้วตราบใดที่มิสไซล์ฉันกระติกมันก็อย่าหวังจะหนีผลมิสไซล์จะพัดเป้าแล้วหรอไม่ใช่ว่ามิสไซล์ใช้ไม่ได้แต่เจ้านี่บินพลิ้วเกินไป01 ระวังข้างหลังมีหางตามมาอีกแล้ว6จากกอง
และสนาธิการสั่งให้ทีมป้องกันภัยทางอากาศยิงฉันอีกแล้ว พวกเขาต้องยิงไอ้กระต่าย กล้องส่องทางไกล นี่มันฮะของกองบินทหารบกเราไม่ใช่หรอก ถ้าพวกเขามาแผนรอบโจมตีพังแน่ ตอนนี้มีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงยังไม่มีใครตกลงว่าเป็นฝ่ายแดงหรือน้ำเงิน เราก็นั่งดูเสือกัดกันไป ทางกองบัญชาการเสียวซาเหอรายงานว่ามีรถถังแค่กองร้อยเดียวจากกรมรถถังกองทัพดีเข้ามาในวงล้อมรถถังที่ตามมาหยุดเดินอยู่2รายงานลาดตระเวน UAV จากทางหลวงหมายเลข3ไม่พบรถถังกองทัพดีทางฐานส่งกำลังบำรุงหลักรายงานว่ากองพันรถถังกองทัพดีและกองกำลังรักษาการกำลังจัดทัพป้องกันและขอกำลังเสริมจากกองบัญชาการกองทัพดีกำลังอ้อมไปจริงๆเหรอเรามีเศษคอยระวังหลังดูเหมือนการตัดสินใจของเจียงไห่จะเข้าท่าแล้วเจียงไห่อยู่ไหนเพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนล่ะติดต่อเขาไม่ได้เลยงั้นเขาก็ไม่ได้กลับเส้นทางเดิมฮะถอนกำลังแล้วกอง102โจมตีได้เลยไหมสั่งกอง102ให้เริ่มโจมตีทันทีรับทราบเสร็จรับทราบ307 308และ309เข้าสู่ระยะหวังผลแล้วพบกลุ่มหน่วยของกอง102เข้าสู่ระยะหวังผลแล้วขออนุญาตยิงเดี๋ยวเข้าไปใกล้เดินหน้าไปอีก500 เมตรพบกลมเล็งตรงเป้าไม่มีปัญหาสำหรับฉันให้พี่น้องกองทัพเองได้เห็นชัดๆว่ากองทัพรถถัง96ที่น่าเกรงขามมีสภาพเป็นยังไงให้รู้ว่าการเลี้ยงลูกยาวแบบมาราโดน่าเรียกว่าอะไรภูเขาไทซานคืออะไรการถูกคลื่นเหล็กไหลทับถมคืออะไรการทำอะไรไม่ถูกคืออะไรและทำไมเผิงเฟยถึงกลับมาได้หลังจากถูกจับโดยไม่มีใครช่วยถ้าไม่ไหวรถถังบนพื้นจะกลายเป็นเป้านิ่งให้ฮัดยิงเล่นแจ้งทุกหน่วยให้เปลี่ยนเป็นโหมดป้องกันภัยทางอากาศทันทีสอยกาให้ร่วมสัก 2-3 ตัวก่อนแล้วค่อยคุยกับหัวหน้าระบบสื่อสารของรถบัญชาการเราเป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์และติดต่อกับรถแต่ละคันไม่ได้เลยฟังนะฉันคือกูเสียเปลี่ยนไปปฏิบัติการป้องกันภัยทางอากาศเดี๋ยวนี้นี่คือภาพที่กองอำนวยการเพิ่งตัดมาใช่เจียงไห่กับพวกไหมไม่ใช่เขาเป็นใครรายงานหัวหน้านี่คือรายงานสถานการณ์รบที่ส่งมาจากกองอำนวยการเมื่อเวลา
11:30 นาทีกองพันรถถัง2กองพันของกองทัพดีที่โจมตีฐานเสบียงกองทัพ A ถูกเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธของกองทัพ A สกัดกั้นและโดนขีปนาวุธถล่มรถบัญชาการของกรมถูกทำลายและระบบบัญชาการเป็นอัมพาตรถถังและยานรบเสียหายจำนวนมากกองอำนวยการตัดสินว่าตั้งแต่ 11:40 นาทีกรมรถถังกองทัพดีหยุดการรบทั้งหมดและถอนตัวจากการซ้อมรบกองกำลังแนวหน้าเปิดฉากโจมตีเป้าหมายตามแผนคุณได้ติดต่อกับตันเจียงเพื่อรายงานหรือยังไม่มีการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าจากกองทัพดีแล้วพวกเขาถอนตัวแล้วหลังจบการซ้อมรบพวกเขายังจะทำอะไรเพื่อรบกวนสัญญาณอีกบอกเจียงไห่ให้กลับมาทันทีโดยไม่ให้เสียเวลาสนาธิการต่อให้ติดต่อไม่ได้ก็ช่างมันถ้าเราไม่กลับภายใน10 นาทีน้ำมันจะไม่พอเจียงไห่รู้ดีกว่าใครว่าสิ่งที่ผมต้องการคือผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบผมไม่อยากให้มีอะไรนอกเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นในตอนจบผมเข้าใจว่าหลังจากตั๊กแตนจับจากจันแต่นกขมิ้นจ้องอยู่ข้างหลังแผนรอบโจมตีที่กู้เซี่ยวางแผนมาอย่างดีต้องล้มเหลวเพราะการปรากฏตัวกระทันหันของเจียงไห่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพปฏิถ้าเจียงไห่หยุดและกลับมาอย่างปลอดภัยบางทีมันอาจจะสำเร็จหรือล้มเหลวเพื่อชดเชยโทษทันเข้ามาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญการล่ากระต่ายถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วโอเคไปกันเถอะเราบินข้ามสันเข้าตรงนี้แล้วกลับไปตรงๆได้เลยอย่างน้อยก็ย่นระยะได้เกือบ50 กิโลเมตรแล้วแต่คุณ020304ระวังการพลิกตัวบินกลับตามแนวสันเขาในเส้นทางที่ใกล้ที่สุด02รับทราบ03รับทราบ04รับทราบกลับบ้านท่านชัยรู้สึกยังไงบ้างแค่ไม่โดนผู้การลงโทษก็ดีแล้วข้างล่างนั่นคืออะไรดูเหมือนจะเป็นสถานีรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพบดีใช่แหล่งกำเนิดสัญญาณรบกวนโอเคมันอยู่ตรงนี้เองที่แท้มันก็ซ่อนอยู่ตรงนี้จัดการตัวแม่มันเลยเรากระสุนหมดแล้วอีกอย่างการซ้อมรบใกล้จะจบแล้วแต่มันยังปล่อยสัญญาณรบกวนอยู่แปลว่าการต่อสู้ยังดำเนินอยู่ไม่สำคัญหรอกว่ากระสุนเราหมด02ยังมีโจรล่วเหลืออยู่เราฉบลงไปหลอกล่อ02แล้วค่อยโจมตีแบบแขวกหญ้าล่ากระต่ายเพื่อขยายผลการซ้อมรบนี้ใกล้จะจบแล้วเกี่ยวอะไรกับเราถ้าคุณจะรบกวนหรือไม่รบกวนฉันไม่ชอบที่คุณพูดแบบนี้เลยหมายความว่าไงไม่เกี่ยวถ้าคุณปล่อยศัตรูไป1 คนคุณก็จะเหลือเสี้ยนหนามทิ้งไว้ภัยแฝงคือพรุ่งนี้คุณอาจจะตกอยู่ในมือมันก่อกวนฉันมาทั้งเช้าแล้วถ้าฉันไม่จัดการมันแล้วใครจะทำฉันเห็นว่านายไม่ได้สู้จนอึดอัดจะแย่แล้วฉันอึดอัดมาตั้งนานจนจะบ้าอยู่แล้วแจ้ง02ยุทธวิธี8810 02ทราบแล้ว02ระวังเป้าหมายสถานีรบกวนสัญญาณในป่าและปฏิบัติการยุทธวิธี8810 02รับทราบยุทธวิธี8810สงครามอิเล็กทรอนิกส์เปรียบเสมือนดาบ2 คมในขณะที่รบกวนฝ่ายตรงข้ามก็กระทบต่อการสื่อสารของฝ่ายตัวเองด้วยเห็นได้ชัดว่าทีมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพบดีไม่ได้รับแจ้งว่ากรมรถถังได้ถอนตัวจากการซ้อมรบแล้วประกาศแจ้งเจียงไห่ที่ยังคงอยู่ในสถานการณ์รบและโชว์คล้ายที่นอนอยู่เฉยๆก็โดนยิงและก่อเรื่องจนเขาก็ต้องพบกับจุดจบที่ไม่สวยอาจารย์เราไม่เคยซ้อมตีสถานีรบบนสัญญาณมาก่อนเลยนะนายพูดไร้สาระตอนนี้ไม่ใช่การซ้อมรบหรือไงกลับฐานฉันบอกไม่ได้ว่าน้ำมันจะพอกลับฐานไหมถ้าเจอสถานการณ์อื่นอีกฉันบอกไม่ถูกเลยโอเคพอสำหรับข้าเดินทางกลับบ้านสะใจจริงๆเราโดนมิสไซล์เข้าแล้ว
ดูซิว่าเป็นกระสุนชนิดไหน น่าจะเป็นมิสไซล์ประทับบ่าเราถูกยิงเข้าจังๆ อาจารย์เกิดอะไรขึ้นดึงคันบังคับสุดแล้ว แต่แรงยกยังไม่พอคงข้ามสันเขาไม่พ้นถ้าทางจะไม่ไหวรักษาระดับการบินออกจากหุบเขาอ้อมหุบเข้าไปน้ำมันต้องพอแน่บินออกไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยเรียก02ลงมาดูสถานการณ์ไม่อาจารย์เราลงจอดฉุกเฉินเถอะถ้าจะลงจอดฉุกเฉินก็ต้องบินออกจากหุบเขาให้ได้จะให้กู้เสี่ยหัวเราะยอมไม่ได้ผู้พันศูนย์บัญชาการแจ้งมาว่าเราต้องถอนกำลังกลับฐานภายในคืนพรุ่งนี้มะรืนเช้าต้องเข้าประชุมสรุปพวกเราแพ้แล้วสินะครับกองบินทหารบกกลุ่ม A สักวันฉันต้องล้างแค้นครั้งนี้ให้ได้ผู้กองดูนั่นสิครับหมอนั่นเองเรื่องยังไม่จบแค่นี้หรอกมาเลยเตรียมตัวสู้ผู้พันมีอะไรหรือเปล่าครับผู้กองกลับไปกับพวกเราก่อนเถอะครับไม่ต้องห่วงฉันพวกนายรีบกลับไปเดี๋ยวทีมกู้ภัยก็มาผู้กองดูเหมือนว่าท่านพบมาครับรีบรวมผลเหลวเข้ารับทราบแถวตรงทางซ้ายแลตรงหน้ายังท่านผู้บัญชาการกองทัพภาคกรมรถถังเสร็จสิ้นภารกิจพร้อมถอนกำลังแล้วรอคำสั่งจากผู้บังคับการกรมรถถังครับเดี๋ยวก่อนกู้เสี่ยผู้พันกู้ผมสนใจกรมรถถังของคุณมากยุทธวิธีรุกลึกแบบลวงตะวันออกตีตะวันตกเลยอยากมาดูที่กรมของคุณหน่อยดูจากรายงานท่านผู้บัญชาการเราทำภารกิจไม่สำเร็จผมขอรับผิดชอบครับการซ้อมรบแบบไม่เผชิญหน้าคือการฝึกฝนขั้นสูงสุดไม่มีการแบ่งแยกแพ้ชนะเป้าหมายคือการฝึกกำลังพลสิ่งที่ฝึกคือการบัญชาการร่วมคือไหวพริบทางยุทธวิธีคือยุทธวิธีที่พลิกแพลง
ในการซ้อมรบครั้งนี้ ศูนย์บัญชาการได้เห็นการใช้ยุทธวิธีของกองคุณทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การเจาะระบบไป จนถึงการต่อต้านการแทรกซึมจากการพรางข้อมูลไป จนถึงกองพัน3ลวงฆ่าศึกคุณกล้าทุ่มกองพันอาวุธหนักถึง2 กองพันเพื่อเปิดฉากโจมตีเต็มรูปแบบลุกคืบโอบล้อมและแทรกซึมด้วยกองพันสอดแนมที่ใจถึงจริงๆผู้พันครับไม่ใช่ทางอากาศแต่เป็นภาคพื้นดินรถหุ้มเกราะและยานเกราะทหารราบของกองทัพที่1ปรากฏตัวทางทิศตะวันออกและทิศใต้ที่ภาคพื้นดินน่าจะเป็นกองพันทหารราบของฝ่ายนั้นเสนาธิการแจ้งผู้พันกองทัพด่วนๆแล้วนั่นเหมือนผู้การนี่นะเหลือเชื่อเลยใช่ไหมทำไมกองพันทหารราบยานเกราะของฝ่ายนั้นถึงผลมาทางกองพันป้องกันภัยทางอากาศของเราได้รถหุ้มเกราะบินได้หรือไงถ้าพวกนั้นตีแต่กองพันปตได้เราจะเสียการครองอากาศสั่งการลงไปให้กองร้อยทหารราบที่ใกล้ที่สุดและอีก2 กองร้อยรีบไปสมทบด่วนรับทราบ701 1911 8301สั่งให้พวกคุณขึ้นบินทันทีเริ่มปฏิบัติการรบตามแผนหัวหมินลูลูนี่001ชั้น234ได้เวลาออกปฏิบัติการแล้วหน่วยเรายึดฐานป้องกันภัยทางอากาศได้แล้วกวาดล้างศัตรูเรียบร้อยรายงานพบคนทั่วแล้วไม่เจออะไรเลยนี่มันซากโดรนเจอตัวระบุพิกัดดาวเทียมเหมือนถูกแกะจากโดรนเราโดนหลอกแล้ว001นี่234ปอมของผมถูกผมยึดแล้วเมื่อกี้กองร้อยรถถังกองทัพดีบุกมาปะทะ10 นาทีไม่กี่นาทีก็ถอยไปเสริมแนวป้องกันเดี๋ยวพวกมันสวนกลับมาแน่เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าปะทะ10 นาทีแล้วถอยเหรอไม่ใช่เพราะโดนคุณกดดันจนถอยนะผมเพิ่งขึ้นมาถึงหมู3พวกมันเจอรถหุ้มเกราะกองทัพดีเข้ามาพวกมันตั้งรับก่อนพอตั้งจุด8-9เสร็จก็หันหลังกลับเกิดอะไรขึ้นสั่งทุกหน่วยถอนตัวทันทีไม่ต้องถามมากคนในป้อมถอยทางเดิมที่เหลือขึ้นฮัทด่วนรับทราบเตรียมถอนกำลังผู้การคง
ฮาร์ดดิสก์โดนเจียงไฮ้เปิดอยู่ ข้อมูลถูกส่งไหม มันล้างตัวเองแล้ว ลองหลายวิธีแล้ว กู้ไม่ได้ พูดง่ายๆคือ เสียเปล่า ข้อมูลถูกส่งกลับ ฐานเจียงไฮ้แบบเรียลไทม์แล้ว วิศวกรมบอกว่า ไม่ใช่โดนล่าเป็นรุ่นใหม่ไฮเทค ติดเลเซอร์ใหม่ ระบบสแกน และตรวจจับเรียลไทม์ความละเอียดสูงมาก มีอินฟราเรด สร้างภาพ3 มิติ ได้แม้แต่วัตถุ เท่าซองบุหรี่พูดอีกอย่างคือ รถถังที่ซ่อนไว้ โดนถ่ายไปหมดแล้ว ผมว่าแค่ที่มันบินผ่าน ก็เห็นหมด เราต้องเปลี่ยนแผนรบ ไม่งั้นเราจะเป็นฝ่ายโดนยำ โอเคผมรู้ว่า กองพันปืนใหญ่ และจรวดของผู้การเข้าประจำที่แล้ว เริ่มโจมตีได้ ผมระเบิดเนิน330แล้ว 234 นี่ 220 รีบถอนกำลังกลับทางเดิม 234 รับทราบ ยังมีรถถังอีก2 กลม ศูนย์บัญชาการลีกูเซียอยู่ไม่ไกล ให้เจียงให้ตีรังแตน ก่อนดีไหม 701 จัดขบวน ตีเป้าเอส01 701 รับทราบ ฝูง1เป้าเอส1 702 โจมตีเป้าเอส4ทันที ลุย 702 รับทราบเป้าเอส4 703 โจมตีเป้าเอส2ทันที 703 รับทราบเป้าเอส2ลอง หยาว มานี่ มาหาผู้การ เนิน330น่าจะเละแล้ว แจ้งพันรบ3ยึดเนิน330คืน เราจะขึ้นไป เดินไปหาผู้การกัน สถานการณ์เป็นไง ทำไมไม่บัญชาการในรถเกราะติดใจรถวิบากคันนี้หรอ ดีกว่าตรงไหน เสี่ยวอันจืออยู่นี่ ออกรถ ผ
ระวังรถหุ้มเกราะด้วย ช่วยบอกทีว่าข้าศึกพบเครื่องบินที่16 นาฬิกาได้รับรายงานจากสถานที่การเกิดอะไรขึ้น ผู้การต้องเป็นเจียงไฮ้แน่ๆให้เด็กนั่นเล่นฉันแล้วไม่งั้นคงไม่แม่นขนาดนี้เสี่ยวอันจือไปทางถนนใหญ่ไม่ได้เขาอ้อมเข้าป่าและไปดูลาดเรารายงานรถคันนี้เสียรีบซ่อมเร็วเข้านาย2 คนมาขึ้นรถฉันรับทราบผู้หมวด3ตามพวกเรามานี่คือศึกมังกรพลัดถิ่นพัดหมู่เจ้าที่และยังเป็นเกมวัดกึนและนิสัยของผมทั้งสองฝ่ายผู้เสียจับมือจั่วถงจวินสงครามสื่อของเจียงไฮ้สงครามจิตวิทยาสงครามอิเล็กทรอนิกส์สงครามข้อมูลและการบุกจู่โจมเร็วรุกไล่กระชั้นชิดเป็นชุดเขาถูกปั่นป่วนไปหมดจนต้องตีโต้รอบทิศแต่กลับโดนหมายเลข 1ของทัพภพจับได้งูถูกบีบออกจากรูจนกลายเป็นเหยื่อของคนจับงูผู้กองหมายเลข 1น่าจะโดนปืนใหญ่เราจนไม่กล้าโผล่หัวมาราชาจอมก๊อบฉันคือผู้กอง3ทหารราบยานเกราะกองร้อยเรายึดเนิน330ได้แล้วฐานหมายเลข 1ถูกปืนใหญ่เราทมยับคนหนีหายไปไร้ร่องรอยซานเมาได้รับข่าวจากท่านผู้การเรียบร้อยเราชนะแล้วอยากขยับเราติดกับดักถอนกำลังรีบถอยเร็วอย่าขยับห้ามขยับลงรถเร็วเข้าลงมาท่านผู้การ
เราเจอกัน กับเจียงไฮ้อีกจนได้ ไม่นึกว่านายจะกล้าหลอกฉัน การศึกไม่หน่ายเล่ห์กลครับ ท่านผู้การ ฝีมือไม่เลวนี่ เมื่อคืนผมบอกท่านชัดแล้วว่า เป้าหมายยุทธวิธีเราคือจับเป็นกู้เซี่ย แต่ท่านไม่ฟังเอง เสียใจด้วยที่อุตส่าห์หนีออกมา ท่านผู้การ ยังสงสัยอยู่หรอ ท่านเปลี่ยนรถแล้วทำไมเรายังตามเจออีก ลองดูใต้เบาะข้างคนขับสิ เจอแล้ว มันส่งสัญญาณออกมา เราระบุพิกัดท่านผ่านดาวเทียม ท่านผู้การ ผมจะขอขมาท่าน ในวันพรุ่งนี้ ผมจะไปรับผิด กับผู้การกู้ เสียใจด้วยครับ บอกได้แค่ว่าท่านดวงสวย ผู้การกู้กองบัญชาการซ้อมรบแจ้งมาว่า การซ้อมรบสิ้นสุดแล้ว นี่คือใบตัดสิน เซ็นชื่อด้วยครับ